หอมไหมหอมไหมครับหอมอ่ะหน้าตามันไม่เหมือนใส่ซีอิ๊วเลยอ่ะไม่เหมือนแต่ว่าดูสิครับแป๊บเดียวเองได้กินนะฮัลโหลสวัสดีค่ะ Make it easy กลับมาอีกแล้วช้ามันก็ต้อง easy มากๆเลยนะฮะไม่ easy ก็ไม่ใช่รายการนี้แล้วแหละที่เขียนมากันเยอะแยะนี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับในคอมเมนต์นะครับทั้งหลายแหละแต่ละคลิปนะครับดูมากดูน้อยก็อาจจะมีผลบ้างเล็กน้อยนะฮะถ้าดูน้อยเขาก็อาจจะเลิกจ้างคุณยายแล้วนะแต่ว่าขอบคุณมากนะครับยังถือว่าทุกคนยังให้ความสำคัญกับสิ่งที่สุญญาพยายามจะสร้างอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแม่ค้านะฮะอยู่ในตำแหน่งส่งเสริมการขายครับผม แต่ว่าวันนี้เมนูง่ายๆที่เราจะจัดสรรในวันนี้คือเป็นเรื่องของปลานะครับปลาเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเพศที่ 3 LGBT ก็เหมาะมากๆบอกเลยว่าทุกวัยโดยเฉพาะวัยแบบเริ่มต้นเข้าสู่สูงวัยอย่างเรานะปลาเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆนะฮะเพราะว่ามันมีอะไรวะมันมีข้อมูลเยอะแยะข้างล่างเลยครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะลองปกติแล้วจะซาบะเนี่ยก็หาซื้อได้เก็บได้นานด้วยนะฮะแช่ไว้ในช่องฟรีซนะครับแล้วก็ทยอยออกมาทำใช้ซึ่งถือได้ว่าลงทุน1 ครั้งในการซื้อหามาแล้วเก็บไว้เนี่ยครับได้นานช่วงเวลาที่ข้าวยากหมากแพงแบบนี้เราก็ค่อยๆทยอยหยิบมาใช้ชิ้น2 ชิ้นทานกันในครอบครัวปกติแล้วเวลาเราไปร้านญี่ปุ่นนะฮะเขาจะให้แค่ประมาณครึ่งตัวเนาะสำหรับย่างซีอิ๊วนะครับเป็นซีอิ๊วหวานนะครับวันนี้สุกัญญาจะลองย่างเหมือนกันแต่ไม่ได้ย่างซีอิ๊วมันก็ต้องแบบรสชาติแบบไทยๆเราแหละแบบไทยๆไปดูกันเลยไหมว่าทำยังไงอะไรง่ายโคตรโอเคทีนี้เราก็จะทำการละลายปลาคนที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะหลายคลิปนะครับก็อาจจะรู้แล้วว่าเวลาที่เราจะทำการละลายเนื้อสัตว์ที่แช่แข็งแบบให้มันนิ่มตัวเร็วๆแล้วก็ไม่เสียรสชาติทำยังไงนะฮะใช้เกลือนะครับใช้เกลือใส่ลงไปในน้ำอย่างนี้ประมาณ1 ช้อนชาใส่ไปเลยหมุนเนี่ยใส่เพิ่มได้นะฮะถ้าไม่รู้สึกเสียดายเกลือ โอเคเช่นนี้แล้วเราก็เอาปลาที่เราแช่แข็งไว้นะครับหรือเนื้อสัตว์ที่เราแช่แข็งไว้นะครับเราต้องการทำเป็นชิ้นๆอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าวันนี้สุกัญญาจะใช้แช่ไปก่อนเลยสุกัญญาจะใช้เตาเขาเรียก air fry อีกชิ้นดีไหมฮะเนี่ยมันจะแข็งมากเลยเห็นไหมเป๊กเลยครับโอเคทีนี้เวลาเราเอาไปทำในขณะที่ยังมีน้ำแข็งอยู่ในเนื้อปลาแบบนี้ครับรสชาติมันจะไม่อร่อยนะฮะเราต้องทำให้เขาคืนสภาพด้วยการแช่น้ำเกลือไปก่อนโอเคนะแค่นี้น่าจะเหมาะสมสำหรับการทำอาหารมื้อนี้แล้วนะครับส่วนที่เหลือเราก็เก็บเลยสิครับประหยัดด้วยก้นรอโอ้นิ่มแล้วเห็นไหมใช้ได้แล้วครับเยี่ยมเลยโอเคตอนนี้เราก็จะเริ่มนะครับวันนี้ที่เราจะใช้นะครับเป็นน้ำจิ้มแจ่วอีสานบอกแล้วว่าเราจะไม่ใช้ซอส
หรือซีอิ๊วใดๆทั้งสิ้นนอกเหนือจากสิ่งนี้เพราะว่ามันถูกปากคนไทยสุดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้แอร์ฟรายแบบนี้นะครับซึ่งเราก็จะใช้กระดาษฟอยล์นะครับซึ่งยังไม่ได้เปิดเลยเหรอฮะเนี่ยข้อที่1ใช้แอร์ฟรายเพราะว่าอะไร1บ้านมีอยู่แล้ว2คือไม่ต้องมีควันนะครับแต่สำหรับบ้านไหนที่ไม่มีไอ้เจ้าแอร์ฟรายแบบนี้ก็สามารถใช้กระทะได้นะครับใช้ไฟอ่อนๆนะแล้วก็ฝาครอบไว้ก็ได้นะครับแกะยากแกะเย็นนะฮะอ๋อเขาติดไว้ เขาติดไว้เอาลองไว้เพราะว่าเวลาล้างมันจะได้ไม่ต้องลำบากมากนะครับสำหรับแอร์ฟรายเนาะส่วนเวลาที่ใช้กระทะก็ไม่ต้องใช้ฟอยล์นะครับโอเคนี่ยึบแบบนี้โอเคไหมเอาปลาลงไปเรียงเลยจ้าเรียงจ้าเริ่มต้นเราใช้ด้านที่เป็นหนังนะครับของปลาซาบะเนาะเพราะว่าด้านหนังมันจะสุกยากกว่าครับแล้วด้านเนื้อเนี่ยค่อยอีกทีหนึ่งนะใช้มือเลยแล้วกันนะฮะไม่น่าเกลียดหรอกครับเพราะว่ากินเองครับไม่มีใครมากินด้วยครับทีนี้เราก็จะใช้เจ้าซอสนี่แหละฮะใส่ลงไปเลยโรยจะโรยปึ๊บน่าสนใจไหม yes sir เอาไว้ตรงนี้นะคะเกลี่ยให้มันแบบว่าไปทั่วตัวปลาเลยครับตัวชิ้นปลามันก็จะแหมยังไม่ทันจะอะไรเลยหอมซะแล้วโอเคเตรียมเอาเข้าไปบอกแล้วง่ายโพดแค่นี้เลยไฟเข้ายังจ๊ะปกติแล้วเวลาเราทอดกระทะนะครับเราจะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ200เลยนะคือแบบทอดเกรียมนะครับแต่ทีนี้เราต้องการให้เขาค่อยๆสุกนะครับยังไม่เกรียมเราก็ลดอุณหภูมิลงมาเหลือแค่ประมาณ160นะครับแล้วก็ใช้เอา10นาทีก่อนเพื่อจะดูผลว่ามันโอเคไหมโอเคบอกเลยมันยากโอเคมันติ้งแล้วเราก็จะมาดูกันหน่อยนะครับอุณหภูมิ160องศายังไม่เกรียมยังไม่หอมนะฮะแต่ว่าสุกแล้วนะครับแต่เราต้องการความแห้งนิดนึงเพราะฉะนั้นเพิ่มมาเป็น10นาทีเหมือนกันโอเคไอเสียงสวรรค์มาเลยดูสิครับอันน้ำจิ้มแจ่วเหมือนเดิมลูกแต่ว่าอันนี้เรากินกับปลาซาบะใช่เรียบร้อยไปแล้วสำหรับอาหารมื้อแสนง่ายนะครับก็ปลาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากแล้วถ้ามีโอกาสซื้อเก็บไว้นี่บอกเลยว่าเก็บไว้เลยครับช่องฟิชของเรานี่สามารถเก็บไว้ได้นานมากๆแล้วมันมีประโยชน์กับร่างกายสุดๆเลยนะน้ำมันจากปลานะครับมีประโยชน์กับร่างกายมากและโปรตีนของปลาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครัว Easy ไม่มีอะไรเยอะนะครับทุกอย่างต้อง Easy จริงๆแต่บอกให้รู้ไว้ว่าเป็นพนักงานส่งเสริมการขายดังนั้นทุกอย่างที่เป็นของเขาเนี่ยครับคือสุดยอด the best ซื้อเก็บไว้ทำอาหารได้หลากหลายเมนูจริงๆขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ฝ่าฟันกับอุปสรรคเรื่องของข้าวยากหมากแพงไปด้วยกันครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ